สวัสดีครับวันนี้เช้านี้นะครับอยู่ที่ปลาช่อนอีกแล้วนะครับอยู่แถวอยู่ตอนนี้อยู่แถวไหนแล้วนะบอลอยู่อะไรอะเรื่องอะไรดีนะบางปูน่าจะใช่นะครับที่ไหนจะที่หนึ่งแถวสมุทรปราการนะครับลืมไปแล้วนะก็มาตกนะครับที่ปลาช่อนบ่อประมาณ70 ไร่บ่อยาวนะครับเริ่มตก6 โมงเช้าดูนะครับยาวไปนู่นเลยครับก็ข้อมูลก็เป็นบ่อปลาสลิดนะครับปลาสลิดแล้วก็น้ำตื้นด้วยนะครับเหมาะกับผิวน้ำแล้วก็เท็กซัสนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานวันนี้นะครับผมนะวันนี้70 คน80 คน90 คนครับทริปใหญ่มากนะครับนะมาดูข้างหลังเนี่ยครับนู่นนะครับเยอะนะครับผมกับนปอนอยู่หัวบ่อเลยนะครับนะผิวน้ำเราจะเลาะกันด้านข้างนี้นะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันจะรวยไปลงรวยก็นะครับเหยื่อเช้านี้ที่เตรียมไว้นะครับก็ปลายางนะครับแล้วก็กบยางนะครับประมาณนี้นะครับเริ่มแล้วครับโอ้แม่งดูดเลยอ่ะฟองฟอดเลยไม่ได้ส่งว่ะโอเคผมยังเงียบอยู่ครับแล้วปอนได้ไป3 ตัวแล้วครับไม่กัดเลยไม่กัดเลยไม่กัดผมเลยปลากินครับฟองฟอดเลยวัดแล้วนะครับตัวใหญ่ได้แล้วโอเคโอ้โหนปอนตัวโคตรใหญ่เลยนปอนโอ้โหรอดแล้วครับรอดโหแม่งดึงคันงงเลยตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่เท็กซัสไอโลโอเคโหกัดฟองกระจายครับตัวนี้น้ำอยู่นานครับกินสีใส
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับสายกัดชงครับ ชงสีใส ตามอยู่นานครับ เบ็ดจะง้างครับ ไม่ง้างเข้ามุมปากรอดแล้ว รอดแล้วครับเต็มจอ เต็มจอ เต็มกราฟ เต็มกราฟหาไม่กินครับ เดิน สายลุย ไม่คุยให้เสียเวลาเหนื่อยครับ เดินหา ก็จะรอดครับ 9 โมง ตรงนี้ครับอากาศแดดเริ่มมาปลามันน่าจะเข้าอยู่ข้างในครับเราเล่นบนกอนี้ดีกว่าครับนี่ครับมาเล่นบนกอนี้ดีกว่านะปอนกัดอะไรบางปลายางเหรอกัดยางทักทายตรงนี้ครับ กัดยับลงลีฟนะครับ กัดยับซองละ100ครับปลาละโคตรแพงนะครับซองละ100 ล้อเล่นครับกัดดีครับนี่ครับกัดยับ หลุดยับครับผม หลุดยับเนี่ยตรงเนี้ยนะกอเนี่ยเลยกอนี้ไปนะอ๋อยังมีอีกเยอะไหมบาง หมดแล้วแหละ บางเอาไปหมดแล้ว ผมไม่ได้มาหรอก ใครไปอุดหนุนปลายางโมลีฟได้นะครับ มีขายอยู่ในช้อปปี้ลาซาด้านะครับกัดยับเจ้าของแบรนด์กัดยับนะครับแกอารมณ์คนอารมณ์ดีครับนะอัธยาศัยดีครับตรงลีฟส่วนผมก็ตามต่อครับเห็นว่าเล่นผิวน้ำเดินเล่นผิวน้ำตีกบ
นะครับ ตอนนี้ก็บ่าย2แล้วนะครับโอ้ยากมากเลยครับช่วงบ่ายยากตั้งแต่เช้าครับทริปนี้เป็นทริปที่ยากนะครับเพราะว่าสาหร่ายหางกระรอกเต็มเลยครับปลาก็เข้าไปมุดหมดแล้วนะครับได้ตัวหนึ่งมานี่ก็ถือว่าฟุกแล้วนะครับสุดยอดแล้วถือว่ารอดแห้วข้างในเดินมารอบนึงครับก็เงียบครับเขาตีกบยางกันครับพอเราจะใช้ปลายางกันก็มันก็ติดหางไอ้สาหร่ายหางกระรอกครับมันยากวันนี้ผมยอมแล้วล่ะวันนี้ผมยอมแล้วได้ตัวนึงผมก็พอแล้วถ้าได้ตัวที่2ตัวที่3มาก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วยากจริงครับนะข้างในนู้นนับตกกันก็ไม่มีใครได้เลยนะก็อย่างที่เห็นนะครับโหก็คืนเป็นไงตอนที่ผมนะครับเปิดคลิปนะครับโหมืดมองไม่เห็นหมายพอเปิดหมายมาโอ้โหหญ้าเต็มกลางบ่อเลยเนี่ยแต่ละทริปแต่ละครั้งนะครับที่ออกมาตกก็ไม่เหมือนกันนะครับความยากมันก็ยากทุกทริปแล้วเดี๋ยวก็ดูตอนบ่ายที่นะครับว่าจะมีตัวเพิ่มไหมโอ้โหจะปอนเห็นเปล่าอังกัดโอ้โหนะเห็นไหมครับมันกัดไม่โดนครับตื้อหน่อยไม่กัดไม่โดนไปไหนแล้ววะไปไหนแล้วแล้วปอนเมื่อกี้มันกัดเนี่ยมันกัดไม่โดนตื้อต่อครับตื้อต่อเมื่อกี้จะไซส์โลได้มาแล้วครับมันกินกบโอ้ยยาวได้รางวัลปลายาวครับผมโอ้โหเดี๋ยวผมตื้อครับมันครับตางตีไปตามร่องครับโอ้เสียดายไม่ได้ถ่ายให้นาดูครับตัวที่2ผมมาแล้ววันนี้ว่าน้ำปอมกินเย็นว่านี่ครับโอ้โหยาวแต่ผอมไม่หน่อยครับปลาดา
จบแล้วครับผมทริปผิวน้ำงานเท็กซัสนะครับวันนี้นะครับผลงานปลารวมครับนปอนได้ไป5ตัวใช่ไหมนปอน5ตัวผม2ตัวปลารวมเป็น7ตัวนะครับโอ้วันนี้นะครับยากทุกทริปนะครับอย่างที่บอกนะครับไปดูหมายดูบ่อนะครับเนี่ยครับมีหญ้าขึ้นกลางน้ำแล้วปลามันก็เข้าไปอยู่ข้างในตีกบได้อย่างเดียวแล้วก็สาหร่ายนะครับหางกระรอกเยอะมากนะครับก็วันนี้มาปิดคลิปตรงนี้เลยครับห้ามตกปลาเจ้าของบ่อเขาติดไว้นะครับแต่เรามาตกได้เพราะว่าเราเหมาบ่อไว้แล้วนะครับก็วันนี้ก็พอได้สนุกนะครับตื่นแต่เช้าเลยนะครับง่วงนอนกลับไปพักผ่อนก่อนนะครับแล้วไว้เจอคลิปใหม่คลิปหน้ายังไม่ได้จองไม่รู้เลยจะไปไหนนะครับกดติดตามไว้กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับ